วัสดีครับสวัสดีครับจีจอจีจอเจี๊ยบจีจอเจี๊ยบเอาลงไปทำไมสวัสดีครับป่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยกัดโอ้ยปล่อยปล่อยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับจีจอเจี๊ยบจีจอเจี๊ยบจีจอเจี๊ยบวิวก่อนไข่มุกไข่มุกวิวนะคะสวัสดีครับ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 ไข่มุกอยู่ไหนเนี่ยไข่มุกโอ้ปีนไปบนแล้วสวัสดีครับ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 มันขึ้นหาครับพี่มันถ้าจะขึ้นหามันชื้นอะจ้ะมันชื้นอะเอาไปตากอะมันชื้นอะสวัสดีครับสวัสดีครับพสวัสดีอไปคจูรับดหาแล้วมันแบบดีแล้วก็พี่นอกฝั่งเนี่ยสวัสดีครับฝั่งเนี่ยสวัสดีครับมันแค่แต่วันนั้นแค่มันแค่มาแห้งแต่วันนั้นอากาศมันแห้งแห้งวิวอ่ะมันวิวถ้าจะแห้งก็ตั้งนอกวิวแพ็คว่าวิวตามว่าเจ้าแมลงแรงน่าจะแห้งมันแบบแห้งแต่ที่เขาย้อมนะจ๊ะสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นหมดเลยว่ะสวัสดีครับสวัสดีครับพาไปไหนเป็นผามาใจเดียวกันมันคือเป็นหาอุตส่าห์ย้อมจัดงามวันนั้นจัดงามสวัสดีครับสวัสดีครับก็ว่ามันนั่นอุตส่าห์จุกจัดงามเพราะว่ามันแห้งละก็ว่ามันอากาศที่บ้านเขามันร้อนนะเพราะว่ามันแห้งเสร็จละปากแมลงเก็บมาแพ็คไข่มุกไข่มุกไปวันนั้นเราปีสีจัดงามอ่ะสวัสดีครับทำอะไรเนี่ยเกาคางเกาคางก็มีให้เย็นดิเกาคางเกาหัวเขาบอกว่าวันเดียวมันน่าจะแห้งเลยหันมันบางหน่อยเดียวมันแห้งละสวัสดีครับสวัสดีปากครับเมื่อเจ้าแมลงเก็บอ่ะแล้วก็มาแพ็คเกาหัวเกาหัวเจ้าถึงวันมาแพ็คตรงนี้ให้ย่าต้องตากเลยนะร้ายแดดมันชื้นข้างนอกก็ทำจะสวัสดีครับสวัสดีครับง่วงนอนแล้วเนี่ยง่วงนอนแล้วเนี่ยสีเรียบร้อยแล้วก็ฉันผาง่วงนอนแล้วผมว่าตากแดดแล้วก็แถวแมลงเจ้านี่มันถึงละเดี๋ยวก็ได้ออกอ่ะเดินมันก็เป็นคือตอนนั่งก็ไปเจ้างามอ่ะเตี้ยวเขาปีพอนะก็ออกสีงามมานั่นไข่มุกปะ
นไปไหนเนี่ยเดี๋ยวมุกจะปีนไปไหนฮะจะปีนไปไหนคะมุกจะปีนไปไหนคันนะคันหัว สีเนี่ยสามสีก็ที่ย้อมค่ะวันนั้นเราย้อมไม่ถึง3 สีได้ฝ้าตรงนี้นะฝ้าสีเหลืองฟ้าเหลืองส้ม ขาคันหัว 4 สีจะได้ก็ไม่ได้นอนทิ้งต้องตัดใจนอนทิ้งจี้ไม่ได้พี่พี่ออกมากันพี่แต่จี้ก็พี่บัดจี้อันนี้ไม่ได้จี้แค่โอ้สีมันก็ไม่ได้แล้วเนี่ยมันสีมันไม่ได้แล้วเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว FC นะครับฝากกด Subscribe กดติดตามนะครับ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้น้องจันผาด้วยนะครับ สวัสดีครับ